พี่คนสวยสอนให้โอเค2 บวก 2ได้เท่าไหร่2 บวก 2โอ๊ยมันจะไปยากอะไรอ่ะเนี่ยมันมี1 2 3และอะไร1 2 3แล้ว4เขียนไป1 บวก 1ได้เท่าไหร่หนูไม่รู้โอ๊ยไม่ต้องสอนแล้วไม่ต้องสอนแล้วออกไปเลยแล้วให้นั่งสอนเรียนอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนเลยนี่นะทำไมมึงด่าน้องอย่างเงี้ยน้องร้องไห้หนูสอนการบ้านมันยังทำไม่ได้เลยแม่เดี๋ยวแม่สอนให้แม่สอนการบ้านมาเลยหนูไม่ยุ่งเลยไปมาสอนการบ้านนะเดี๋ยวแม่สอนการบ้านให้ต้องร้องด้วยต้องร้องเดี๋ยวแม่สอนการบ้านเอง2 บวก 2ได้เท่าไหร่4ค่ะอันที่1พี่สอนไปแล้ว1 บวก 1ได้เท่าไหร่หนูไม่รู้จะตอบหรือไม่ตอบก็ได้ของแล้ว5 บวก 5ได้เท่าไหร่หนูไม่รู้ตอบดีๆไหม10ค่ะทำได้หมดนี่ไอ้นะอะไรคะแม่น้องยังตอบข้อสอบได้เลยเนี่ยดูมาตอบได้จริงๆเหรอ